สวัสดีครับก็พบกับผม PWF Channel เช่นเดิมวันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Traveler เนาะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวละครซาเกตนะครับผมที่จะเข้าในเซิร์ฟโกโบเร็วๆนี้แหละนะครับซึ่งเป็นตัวละครนี้ละมั้งเอาล่ะครับก่อนจะไปดูว่าตัวละครซาเกตมีอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชันนี้เลยนะครับผมเอาล่ะครับหลังจากแวะชมสปอนเซอร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราต้องรู้ก่อนเลยว่าซาเกตนะครับเป็น Low Assassin นะครับผมเป็น SSR Assassin ตัวแรกในเกมเลยที่เข้ามาใหม่เนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นธาตุไฟเป็นหลักนะครับผมรองเขาก็คือปัญญาอาเคนหรือธาตุน้ำนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวสาย CC นะครับมีดาเมจที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะหลักๆตัวละครตัวนี้จะเน้น CC เป็นหลักแล้วก็เน้นเอาชีวิตรอดนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ตายยากมากๆครับสำหรับตัวละครซาเกตนะครับผมเรามาดูสกิลของตัวละครซาเกตก่อนดีกว่านะครับผมสกิล1นะครับผมหรือทำไม่ตายนะครับวาร์ปไปยังตำแหน่งศัตรูวาร์ปไปเสร็จปุ๊บปล่อยพายุหิมะ10 ครั้งครับโดยแต่ละครั้งทำดาเมจ 52% ของพลังโจมตีเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายเวทนะครับผมทำดาเมจและทุกครั้งที่ทำดาเมจนะครับมีโอกาส 5% แปะเยือกแข็งให้กับศัตรูด้วยนะครับผมก็ศัตรูตีช้าอะไรพวกนี้นะครับสำหรับเยือกแข็งเนาะไม่ใช่เย็นเยือกนะครับเยือกแข็งอย่างเดียวปุ๊บพอแปะเยือกแข็งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับทุกครั้งที่เพื่อนใช้ทำไม่ตายนะครับผมจะเอา1สแต็กปลุกพลังนะครับมาทำให้โอกาสติดเยือกแข็งเนี้ยจาก 5% เป็น 6% 7% 8% เรื่อยๆนะครับยิ่งสแต็กปลุกตื่นเราเยอะก็จะยิ่งมีโอกาสแปะ CC ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับทำไม่ตายเนาะสกิลถัดไปครับสกิลช่วงเวลาที่หยุดนิ่งนะครับผมสกิลนี้เป็นสกิลโจมตีเนาะคูลดาวน์7 วินาทีจะปล่อยกระสุนน้ำแข็งใส่ศัตรูเนาะแล้วก็ศัตรูติดสถานะเย็นเยือกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเนาะถัดไปครับคมดาบอันเฉียบคมนะครับสกิลนี้จะทำให้ตัวซาเกตนะครับพลังโจมตีเพิ่มอีก 10% นะครับและก็จะโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งนะครับผมแรงขึ้นอีก 40% สถานะแช่แข็งเป็นสถานะพิเศษเฉพาะซาเกตนะครับผมถ้าศัตรูติดเย็นเยือกเราตีเข้าไปก็จะติดแช่แข็งอะไรประมาณนี้นะครับถัดไปครับสกิลสุดท้ายฟันเงาฉับพลันทำให้ซาเกตไม่ตกเป็นเป้าหมายในระยะเวลาที่ใช้สกิลนี้นะครับแรงถึง 680% เนาะแต่เป็นสกิลเดี่ยวนะครับจะฟันแค่ตัวเดียวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครซาเกตเรามาดูที่พาสซีฟกันก่อนดีกว่าพาสซีฟของซาเกตนะครับผมเมื่อเราใช้เอฟเฟกต์ความเย็นกับตัวเองหรือศัตรูเนาะถ้าศัตรูติดสถานะเย็นเยือกอยู่แล้วหรือติดระเหยอยู่นะครับเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 430% ของพลังโจมตีด้วยนะครับและทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งนั่นเองนะครับแช่แข็งจะทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับเป็นเวลา4 วินาทีและเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานซ้ำนะครับผมภายใน8 วินาทีนะครับจะเว้นช่วงให้นั่นเองนะครับผมก็คือ4 วิเราจะแปะสกิลนี้ซ้ำใส่ตัวเดิมไม่ได้แต่สามารถแปะใส่ตัวอื่นได้นะถัดไปครับทุกครั้งที่เราใช้แช่แข็งใส่ศัตรูเนาะจะลดคูลดาวน์ของสกิลฟันเงาก็คือสกิลตัวนี้ครับที่หายตัวแล้วฟัดได้เนาะถัดไปครับดาบดาวม่วงนะครับจะทำให้ซาเกตตีแรงขึ้นอีก 10% แล้วก็ได้ค่าแม่นยำอีก50 หน่วยนั่นเองนะครับถัดไปครับ6ดาวม่วงเมื่อเพื่อนนะครับใช้ปฏิกิริยาเอลิเมนต์เนาะไม่ว่าจะเป็นระเหยเยือกแข็งอะไรต่างๆไฟช็อตเนี่ยจะทำให้
การจ่ายอัลติเมทครั้งถัดไปของซาเกตลด1นั่นเองนะครับทุก2วิเกิดขึ้นได้1ครั้งสำหรับเอฟเฟกตัวนี้นะครับผมก็ลดได้ถึง0คอสเลยแต่ว่ามันไม่สามารถขึ้นติดต่อกันได้เนาะต้อง2วิขึ้นครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะสำหรับสกิลนี้ถัดไปครับเอฟเฟกดาวลุงนะครับผมเพิ่มระยะเวลาแช่แข็งครับจาก4วินาทีเป็น6วินาทีนั่นเองจะทำให้แช่แข็งศัตรูได้นานยิ่งขึ้นและก็ลดฟื้นฟูถึง 100% นะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครซาเกตเนาะถัดไปครับเราพามาดูของสวมใส่และก็คลาสของตัวซาเกตที่คนเซิร์ฟไต้หวันใช้กันแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับบิลนี้อาจจะไม่ถูกต้อง 100% เพราะว่าตัวละครซาเกตไม่ได้เป็นตัวละครที่นิยมขนาดนั้นนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกเนาะเพราะตัวละครดาเมจไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เป็นสายเวทด้วยซึ่งสายเวทที่เป็นแอสซัสซินมันน้อยมากในเกมนี้แล้วก็ตัวบูทเวทค่อนข้างจะน้อยนะครับเรามาดูก่อนดีกว่าว่าตัวละครซาเกตใส่ของอะไรบ้างนะครับหลักๆจะใส่เป็นแอคแท็กล้วนนะครับส่วนอันนี้ผมแนะนำว่าใส่เป็นคาถาเวทจะมีประโยชน์มากกว่านะครับส่วนอาวุธรองเราใส่เป็นอะไรก็ได้เนาะจริงๆจะเล่นสายคีก็ได้คีแดมก็ได้ครับซาเกตเป็นตัวแอคแท็กอยู่แล้วเนาะเราสามารถเล่นดาเมจก็ได้เล่นคีแดมก็ได้เล่นลดสกิลก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวละครซาเกตส่วนคาร์ดนะครับเราจะเล่นเป็นคาร์ดหน้ากากนะครับจะทำให้ติดคีที่เข้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วพาไปดูเจ้าตัวเอฟเฟกต์ปลดดาวลุกของซาเกตดีกว่าเมื่อใช้สกิลถ้าไม่ตายเนาะจะทำให้ลดเอฟเฟกต์ป้องกันเวทศัตรู 35% แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีศัตรูลง 45% เป็นเวลา 8 วินาทีนั่นเองสำหรับการปลดเทพตัวจริงของซาเกตนะครับเราดูเทพตัวจริงแล้วก็ของสวมใส่ซาเกตไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นตัวละครซาเกตกันดีกว่าว่าตัวละครมันจะเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็เล่นยังไงบ้างนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับตัวละครซาเกตนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้ยังไม่มีรีรันมาเลยเนาะทำให้ผมไม่มีตัวละครซาเกตในการรีวิวแบบจัดเต็มให้กับพี่ๆเนาะซึ่งตัวละครซาเกตอันนี้จะเป็นการยืมมาจากคนในกิลเนาะซึ่งของเขาจะใส่มั่วเพราะว่าตัวละครตัวนี้เขาไม่ใช้งานแล้วนั่นเองนะครับจะเห็นได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ตกป่องไปแล้วถึงแม้จะทำดาวลุงก็ตามก็ไม่ได้เล่นนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าตัวละครซาเกตทำอะไรได้บ้างนะครับผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซาเกตเนี่ยก็จะฟันแช่แข็งศัตรูได้นะครับส่วนถ้าไม่ตายจะเป็นการบินเข้าไปหาศัตรูเนาะแล้วก็สร้างคืนน้ำแข็งนะครับแบบนี้ปึ๊บเห็นไหม Let it go กันไปเลยแล้วก็ฟันนะครับปึ๊บประมาณนี้ฟันแช่แข็งได้นะครับเห็นไหมดาเมจตัวซาเกตมันจะไม่ได้หนักมากนะครับเราจะไปฟ้องกับทีมงานของเรานะครับอีกนิดนึงละกันแล้วก็ลองตัวละครซาเกตด้วยนะครับซาเกตก็จะเดินลากขวานเข้าไปแบบนี้นะนี่แล้วก็ฟันแช่แข็งศัตรูได้นะครับถ้าเป็นยืนรวมอย่างเงี้ยผมบอกเลยจะเล่นง่ายมากสำหรับซาเกตนี่เราจะใช้สกิลเอลซ่านะครับกวาดอย่างนี้ได้เลยเนาะก็จะเล่นง่ายขึ้นกว่าตัวเดียวเห็นไหมก็จะประมาณนี้สำหรับสกิลเอลซ่าหรือซาเกตนะครับตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าซีหนามากแน่นๆเลยครับนี่ว้าไปเลสโกกันเลยเดี๋ยวเราลองดูดาเมจกันดีกว่าดาเมจก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตัวละครผมกับตัวละครนี้ดาวห่างกันมากนะครับอันนี้ขนาดผมไม่ได้กดสกิลนะดาเมจของลิลิทยังเยอะเลยนะครับของซาเกตถึงแม้จะไม่ได้ใส่ของตรงเซตนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นตัวละครดาวลุงและเลเวลเยอะมากนะครับยังไม่สามารถแบกได้เลยนะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่ถ้าเราอยากเล่นทีมหรืออวยตัวละครตัวนี้จริงผมก็แนะนำให้เปิดได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าข้ามดีกว่าสำหรับตัวละครซาเกตถ้ามันมาจริงๆนะถ้าได้เปิดแค่1ดาวม่วงก็เพียงพอแล้วนะครับเอามาเล่นเป็นเน้นซีเป็นหลักอะไรพวกนี้เนาะเพราะมันตีแช่แข็งศัตรูได้นะครับสำหรับตัวละครซาเกตนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วการพาพี่ๆมาดูตัวละครซาเกตคร่าวๆประมาณนี้เนาะถ้าอยากเห็นตัวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับตัวละครถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามเลยยังมีอีกตัวละครมากมายนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามาตัวละครน่าจะเป็นลินนะใครรอลินอยู่ก็รอดูได้เลยลินตัวนี้ผมมีใน ID ด้วยเราสามารถรีวิวให้พี่ดูได้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับส่วนนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผม PDX Channel เนาะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ